生活中，相对天中，相对天绕，相对天白，เหตุการณ์ไหนใจกับไวนิวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมบุคอรีอันกะรีมีในข่าวต้นชั่วโมงครับชาวไทยมุสลิมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้แห่ทำหนังสือเดินทางเตรียมกลับไปทำงานในประเทศมาเลเซียที่สำนักงานหนังสือเดินทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายในศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ถนนสุขยางเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการทำหนังสือเดินทางซึ่งก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เดินทางไปประกอบอาชีพต่างๆในประเทศมาเลเซียและได้เดินทางกลับมายังภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลวันรายอหรือวันตรุษอีดิลฟิตรีประจำปี 2556 กว่า 1,000 คนแห่ไปทำหนังสือเดินทางทำให้สำนักงานหนังสือเดินทางจังหวัดชายแดนภาคใต้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักเป็นพิเศษสำหรับสำนักงานหนังสือเดินทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำจังหวัดยะลาเป็นสำนักงานแห่งที่3ในพื้นที่ภาคใต้นอกเหนือจากที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีข้าราชการและลูกจ้างที่สามารถพูดและฟังภาษามลายูท้องถิ่นได้จำนวน15คนสามารถรับคำร้องได้ไม่ต่ำกว่า500คนต่อวันพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวว่าต้องขอขอบคุณกระทรวงต่างประเทศที่ได้ขยายสาขามาบริการทำหนังสือเดินทางในศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีพี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกครอบครัวมีความประสงค์ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ตามหลักศาสนาบัญญัติของศาสนาอิสลามว่าถ้าครอบครัวใดมีความพร้อมก็จะได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์การที่มีสำนักงานหนังสือเดินทางอยู่ที่นี่ก็จะช่วยให้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในการลดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะช่วงนี้หลังจากเดือนรอมฎอนจะมีญาติพี่น้องที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศจะมาใช้บริการในการทำหนังสือเดินทางเพื่อที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือเดินทางไปศึกษาต่างประเทศและการไปประกอบอาชีพเพราะพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนมากที่สุดดังนั้นการมีสำนักงานหนังสือเดินทางเป็นการสนับสนุนพี่น้องในด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมากพบกับข่าวไว้ช่วงต่อไปได้ต้นชั่วโมงหน้าครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เหตุการณ์ไหนใจกับไวนิว